ฝนหึมมาลายมือน้ำก็เต็มให้เต็มขั้นอยู่พี่น้องเอ้ยดำหน้าช่วงนี้กำลังมัวเลยได้แต่ว่าดำนี่เท่ากะเท่าจิ๋วเท่าระยาวทำพี่น้องเท่าระยาวพอดำทำก็เลยได้แต่แนมน้ำเต็มเจียนเพื่อนนี่แหละส่วนหน่อยเขาก็งามเคี้ยวเขาพี่น้องง่ายหมดเลยแถวนี้เขาดำก่อนแล้วพี่น้องทางแคมบ้านเขาน้ำเต็มให้เต็มคันกันเลยพี่น้องเอ้ยฝนตก2 เสมอเรียนติดกันนะน้ำจะว่าให้เจนเพื่อนค่ะผู้เลี้ยงงอกก็เลี้ยงพี่น้องเลยผู้ดำก็ดำแต่ก็ไล่คนแล้วดำในแถวนี้พี่น้องทำไปก่อนแล้วเข้าวานกันแต่หัวปีเลยฝนตกเมื่อวานนี่ค่ะพี่น้องตกบัดมือบัดคืนลิ้นตลอดตัวน้ำเห็ดเพ่งเต็มหัวอยู่เบิ่งคนทางลงมาบอดนาสาจิ๋วพี่น้องที่เห็นลึกๆแบบนี้มันโมเมนต์มันเลิกอยู่แล้วได้พี่น้องแต่เพราะว่ามันเป็นทางเก่าแหละกระเที่ยวมันยาวนานตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าพี่น้องเลยมันก็เลยแบบน้ำสอขาวเดียวลาเที่ยวมันต้มลมลงมาก็เที่ยวแต่สอตะพังมันลงมาเลยพ้นมันออกมาก็เลยกลายเป็นวันเป็นห้องเลิกกว่านี้เลยพี่น้องเลยถ้าปกติแต่ทางเดิมกับผู้ไล่พี่น้องมันก็จะเพียงต้นไม้ผู้ไล่บริตาบริโกนขนาดนี้ดอกไอ้เที่ยงถ้าวันได้ทางแบบเก่าแก่ในพี่น้องเบิ่งได้จากการว่าทางเนี่ยมันสิโกนลงขาคืออย่างนี้พี่น้องทางโกนทางเป็นห้องลงขามาพี่น้องแต่ค่ะบนแก่งนี่พ่อไปได้อยู่พี่น้องจ้ะแต่ว่ารถน่ะสิเอาไปบ่ได้เนาะเขาเอาคอนหมายมาวางไว้บนใบให้มันเที่ยวง่ายแต่ผลสรุปก็คือน้ำพัดไปแล้วพี่น้องกุ้งพายกุ้งพลอยกุ้งเต้นพี่น้องก้อยเอามาก้อยกินชิมเวลาครับมันคือน้ำหนามไหลได้นี่อันนี้ปลาก้อยใส่แล้วก้อยไอ้ปุ๊กอันนี้ก้อยใส่หมูแดงแซ่บๆพี่น้องสมแต่หมูแดงจะบอกคือหมูหน้าแต่หมูหน้าไม่ใช่หมูแดงคงแบบแน่นงานสัตว์ตายได้นี่ว้าวนี่ใส่ก่อนจับตัวใส่หน้าไม่ใช่มาเลือกเอาก่อนพี่น้องเลือกเอาเฉพาะกุ้งก้อยเห็ดก้อยป่าหน่อยมีแต่อูเนาะแซ่บมกแล้วมันคือนี่มกอูคือไปกับมกกินแจ้งตรงค่ะกระดุกไปเขาสวนหาเก็บผักจุบผักกินกับพี่น้องเมื่อกี้ใบมะกอกยุบพี่น้องก้อยนี่ค่ะบะไรคือใบมะกอกยุบกินแสบเพราะยังพี่น้องมันจะออกสมมันเนี่ยยอดเนาะสิบริเอานะพี่น้องซาจิวัดเพอร์ปริเอาเลยเพราะว่าถ้าปล่อยมันปงขึ้นอีกรอบนะจ๊ะเขาจะได้กินอีกถ้าไปรียอดมันก็กลายเป็นว่าแบบเอาเพื่อนหนาก็จะปล่อยกินเลยนะพี่น้องแต่กินกันนะสิปงหยากอยู่เพราะมันต้องใส่เวลาเหิงแต่ถ้าเด็ดรีแค่ส่วนงามันส่วนใบแยกออกมาเนี่ยมันก็สามารถปงหย่อนมาต่อใบเดือดเห็นไหมพี่น้องดกเลยพี่น้องตอนนี้เห็ดคืมคือแบบเป็นเหมือนปลาดงดิบเลยโอ้โหจะมาสีแก่อะไรอย่างเนาะเพราะมันหางก็เป็นอีกพี่น้องมันจะมีแบบคิ้วๆแต่กับสีบอเพชรเนาะคิดว่านะเพราะมันหางก็เป็นเองมันยังอ่อนอยู่ภาษามันจะผลิตเพชรพี่น้องมันอ่อนคิ้วไม่ใช่หาหมักแก่ๆสุดนะ
จะแก่แล้วนะพวกนี้ว้าวบะคุ้งเทียวออกขากแต่ได้พี่น้องเขือก็จนใบเหียนเบิดบ่งก็เล่นกินบูหมาหน่อหรือยังเป็นดอกครับดีใจมันเห็นขี่ ดีใจแค่ไปใส่เขาเนี่ยโดนจะตายเลยมันเป็นหมากหน่อยเลยคงสิบ่ได้เก็บไปกินเนาะพี่น้องแกงแดงพี่น้องคือหน้าห้าวนี่เว้ยว่าคนไปยังได้งานเราไปเพื่อนมุ่งมันหน้านี่อย่างนี้เปิดมันเห็นบริจุ่มพ่อโตเรื่องนาทามที่เขาพายนี่หนักจอยนางบวชคนเดียวก็พาสแตกไปแปะนี่นอกจากนั้นก่อยกุ้งเส้นบุดแดงพี่น้อง ได้กุจิลงได้แล้วบาดเด็ก พูดควักพูด จะขอจังเคียร์แล้วเจ้า โอ้ย ก็ใช้มังพริกก็กินดิบเลยพี่น้องพี่ยังไม่เคยไปหนองพี่จับ ลงก็ได้ พี่น้องเอ้ยเสาไฮเสาหน้าอย่างเฮาแนมมาเห็นน้ำเต็มตะกะแบบนี้ก็มีความสุขกับพี่น้องเพราะนั้นเพิ่งบอกเลยว่าให้จะได้ดำหน้าบ่แห้งพี่น้องเลยคนดีภาคปีนี่มาแต่หัวปีเลยว่าจะได้ดำหน้าไว้ก็ชิบได้ดำไว้เลยพี่น้องเมื่อคืนนี้งัวหลอดหัวมากินกะพี่น้องเบิ่งกินเบิดปลากรายเนาะกินจำคักจำเน่ดิพี่น้องเอ้ยกะเขาก็กินจนจำกินร้ายเต๋อพี่น้องกะกินไปเบิดตั้ง2 ตะกะเลยแบ่งไปทีละบอลเลย